ready, man? Yeah. Yes. What do you want? Go ahead. Open to Colossians. ถ้าเราเปิดต่อไปเลยนะครับในพระคำโคโลสีนะครับ บทที่2ครับ Chapter 2. Supernatural. Peace. Okay. So I think last time we finished at verse 12. คิดว่าครั้งที่แล้วเราจบที่ข้อ 12 นะครับ So I just want to look at 13 to go to the end of the chapter today. ก็เดี๋ยวจะอ่านตั้งแต่ข้อ 13 นะครับจนจบบทนะครับ We're going to have to run through it really quickly. เราจะต้องแบบไปอย่างรวดเร็วนะครับผม Okay, so let's go ahead and read verse 13. Let's read one at a time. Let's read 13 first. ก็ครับตรงนี้นะครับโคโลสีนะครับผมเปิดกันทีโคโลสีบทที่2นะครับข้อที่13นะครับเป็นต้นไปจนจบนะครับจะอ่านข้อ13ก่อนนะบอกว่าและที่ท่านทั้งหลายตายแล้วด้วยการละเมิดทั้งหลายของท่านและด้วยเหตุที่เนื้อหนังของท่านไม่ได้เข้าสนามพระองค์ได้ทรงให้ท่านมีชีวิตร่วมกับพระองค์และทรงโปรดยกโทษการละเมิดของท่านทั้งหลาย Okay, so very easy here is that he's saying, and Paul, he says this in just about every letter, that we were dead in our sin. We had spiritual death. ในจดหมายของอาจารย์เปาโลนะครับทุกฉบับเลยนะครับอาจารย์เปาโลพูดประโยคหนึ่งซ้ำๆตลอดก็คือว่าเราทุกคนตายแล้วเนื่องด้วยความบาปของเรา And he says there's this part of us that was still existing that lived for ourselves. ก็คือกำลังเปาโลพูดถึงว่าคือมันจะมีส่วนหนึ่งในชีวิตของเราที่เรามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง And he says so because of our sin and because of our separation from God through the sin, we are spiritually dead. ฉะนั้นเปาโลก็เลยพูดอธิบายว่าคือเพราะว่าเราทำบาปใช่ไหมพอแล้วเราทำบาปเนี่ยความบาปของเราเนี่ยก็แยกเราให้ขาดออกจากพระเจ้าก็คือเราไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้เพราะความบาปเราจึงตายแล้ว And as we just talked about down there, we don't bring ourselves back to life. แล้วก็เหมือนที่ได้ฟังจากคำเทศนาไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองคือคนตายไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้พ้นกลับมามีชีวิตได้ถูกไหมครับ And that's why it says that God made us alive with Christ. ฉะนั้นนะครับพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเป็นพระเยซูคริสต์ต่างหากที่ทำให้เราเนี่ยกลับมามีชีวิตร่วมกันกับพระองค์ Okay, let's read 14 and 15. ในข้อ 14-15 นะครับบอกว่าพระองค์ทรงฉีกกรมธรรม์ซึ่งได้ผูกมัดเราด้วยบัญญัติต่างๆซึ่งขวางเราไว้และได้ทรงหยิบเอาไปเสียให้พ้นโดยทรงตรึงไว้ที่กางเขนพระองค์ทรงปลดเทพผู้ครองสัพพิเทพเสียพระองค์ได้ทรงประจานเขาและชนะเขาโดยการเขนนั้น Alright, so we were just down there, we just talked about the courtroom, right? ก็ยังจำได้ไหมครับเมื่อกี้ในคำเทศนาเนี่ยเราได้พูดถึงภาพของในชั้นศาลใช่ไหมครับ And now you see Paul mention the record of charges, these charges against us. แล้วก็ในข้อ 14 เนี่ยจะพูดถึงว่ามีกรมธรรม์ใช่ไหมที่เป็นบทบัญญัติแล้วก็มีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับข้อกล่าวหาที่กล่าวหาเรา So do you remember when Jesus, he's on the cross and he says, it is finished. แล้วจำได้ไหมครับบนไม้กางเขนประโยคนึงที่พระเยซูคริสต์ตรัสบนไม้กางเขนพระองค์บอกว่าสำเร็จแล้วจำได้ไหมครับ Right, so that's the last thing that he says. จริงๆแล้วเป็นถ้อยคำสุดท้ายที่พระองค์ทรงตรัสบนไม้กางเขนด้วยนะครับ Gives up his spirit. หลังจากที่พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วพระองค์ก็มอบจิตวิญญาณของพระองค์แล้วก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน And so it's actually the case that many things were finished when it was finished. ฉะนั้นคำว่าสำเร็จแล้วเนี่ยคือพระองค์ทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขน And one of those things was the record against us. และสิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จคือให้หมดสิ้นไปบนไม้กางเขนก็คือบรรดาข้อหาที่กล่าวหาเราพระองค์ก็ทำให้สิ้นไปที่ไม้กางเขนนั้นด้วย Right, because when we believe in Jesus, when we trust in Jesus, when our faith is in Him, เพราะว่าเมื่อที่เราไว้วางใจในพระเจ้าแล้วเมื่อเราได้เชื่อในพระองค์เนี่ย then He gives His record to us. พระองค์ก็ทรงมอบประวัติของพระองค์หรือความชอบธรรมของพระองค์ให้กับเรา So everything that the judge has against us, that the prosecution has against us. ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นเหมือนกับหลักฐานที่เคยผูกมัดเราที่เป็นเหมือนกับฝ่ายโจทย์ใช่ไหมเขาฟ้องเราแล้วเขามีหลักฐานมาผูกมัดเรา Paul says
Jesus nailed that stuff to the cross. เปาโลก็อธิบายว่าพระองค์เนี่ยทรงเอาบรรดาข้อหาเหล่านี้ตรึงไว้ที่ไม้กางเขนหมดแล้ว Therefore, Jesus conquered those things at the cross. และฉะนั้นนะครับโดยไม้กางเขนนั่นเองพระเยซูก็ทรงมีชัยชนะเหนือข้อกล่าวหาทั้งหมดเหล่านั้นที่ไม้กางเขนด้วย Those things will have no power over us. ฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่เคยเป็นข้อกล่าวหาเป็นความผิดของเราเนี่ยไม่สามารถมีอำนาจเหนือเราได้อีกต่อไป And then he says in 15 that he disarmed the people that are against us, the spiritual forces. แล้วก็ในข้อ 15 ก็พูดว่าพระองค์ทรงปลดบรรดาพวกเทพต่างๆเหล่านี้หมายถึงว่าคนเหล่านี้ที่พยายามจะฟ้องเราเนี่ยพระองค์ทรงปลดพวกนี้จากอำนาจของเขาทั้งสิ้น And this is something I think when we think about the cross, we don't normally think of. คือสิ่งหนึ่งนะครับเวลาที่เราคิดถึงไม้กางเขนมีสิ่งหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามไป But in the ancient times, maybe even today, when you win the victory in a war, คือในยุคในอดีตนะครับเวลาที่มีสงครามคือยุคปัจจุบันเราไม่ค่อยมีสงครามใช่ไหมแต่ว่าในอดีตพอชนะสงครามเนี่ย sometimes you will round up some people, and maybe some very important people within the land that you conquered. คือลองจินตนาการนะสมมติว่าเราบุกไปชนะหรือเขามาบุกแล้วเราชนะเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับเอาคนที่อีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาล้อมไว้ตรงกลาง And you will put them in shackles. แล้วก็เอาคนพวกนี้มาตีตัวล่ามโซ่ใช่ไหมครับ And you will parade them. แล้วก็บางทีก็เดินขบวนเอาพวกนี้ติดตามขบวนไป Right? And it's kind of this thing that you're boasting that we have won and they have ก็ lost. คือเป็นภาพของการแบบคล้ายๆเยาะเย้ยอ่ะแล้วก็เฉลิมฉลองด้วยว่าเฮ้ยเราชนะนะไอ้คนที่ถูกล่ามโซ่แล้วก็ลากมาเนี่ยพวกนี้เป็นเฉลยเป็นคนแพ้นะ So the thing that Paul says that Jesus has done is after gaining victory, after defeating sin and death at the cross. ฉะนั้นสิ่งที่เปาโลก็อธิบายต่อนะครับว่าหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงชนะแล้วที่ไม้กางเขนเนี่ย That when he is resurrected เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเนี่ย and he has ascended, และเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ย he has actually paraded the enemies of the cross and the spiritual forces that are working against him. คือเราอาจจะไม่เห็นแต่ว่าจิตไอ้พวกศัตรูฝ่ายวิญญาณทั้งหลายเทพต่างๆเหล่านี้ที่เป็นศัตรูของเราเนี่ย He's put them in shackles and he has shamed them. พระองค์เนี่ยได้ทรงตีตัวล่ามพวกนี้ไว้หมดแล้วแล้วก็ลากมาประจานให้แบบต่อหน้าสาธารณชน So again, it's another picture of the God, the Jesus we talked about, who is the conquering hero. ก็เป็นภาพเดียวกันกับเมื่อเช้าที่อธิบายไปแล้วว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ชนะใช่ไหมครับ So remember Paul, he talks trash to sin and death. ฉะนั้นตอนนี้เปาโลกำลังพูดเหมือนกับพูดคล้ายเยาะเย้ยพวกความบาปความตายที่เป็นศัตรูฝ่ายวิญญาณ Because of Jesus' victory over it. เพราะโดยการอาศัยชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ทรงชนะแล้ว And Paul says Jesus does the same sort of thing. แล้วก็เปาโลกำลังจะอธิบายว่าพระองค์เนี่ยทรงทำสิ่งเหล่านี้ All right, so in verse 16, we finally, in this letter, we get to, okay, well, what does this mean? What should we do? แล้วก็ในข้อที่ 16 นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับในพระคัมภีร์โคโลสีที่เปาโลก็เริ่มมาบอกแล้วว่าโดยเหตุผลที่เล่ามาตั้งแต่บทที่1จนปัจจุบันจนถึงตรงเนี้ยแล้วไงต่อ Everything up until verse 16 has been theology. ก็คือบทที่1ตั้งแต่ต้นจนมาถึงบทที่2ข้อ15เนี่ยเป็นเชิงศาสนศาสตร์ All of chapter 2 was like Christology or the study of Jesus. แล้วก็บทที่2เนี่ยเน้นเป็นพิเศษในเรื่องศาสนาเกี่ยวกับพระเยซู But theology always has to give way to practice. แต่ว่าปกติแล้วนะครับศาสนศาสตร์ที่ถูกต้องนำมาซึ่งการประพฤติด้วยเสมอ What we believe about God has to translate into what we do for ก็ God. คือพระเจ้าผู้ที่เราเชื่อหรือความเชื่อที่เรามีในพระเจ้าเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตของเราด้วย And a lot of people in the church, we can have this problem when we don't have a balance. แล้วก็ในโบสถ์นะครับมันจะมีเขาเรียกว่ามันมีปัญหานะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสมดุลกัน2อย่างนี้ You know some people in your life, maybe you're one of them, and you study the Bible a lot. คือพี่น้องอาจจะเป็นบางคนอาจจะรู้จักบางคนหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคือฝ่ายหนึ่งเนี่ยโหชอบศึกษาพระคัมภีร์มาก And you can get up here and quote more scripture than me and Ruth. แล้วพี่น้องอาจจะเชี่ยวชาญพระวจนะยิ่งกว่าผมกับรุธบวกกันอีกนะ But maybe if I study your life and then say, well, what are you doing for the kingdom? แต่ถ้าเกิดเราไปพิจารณาชีวิตของบางคนนะครับว่าแล้วที่รู้ทั้งหมดนั้นนะในชีวิตของคุณน่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง Maybe it's not a whole lot. ก็อาจจะไม่ได้มีทำอะไรเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าเลย And then there's people on the other side, they're always doing something for the church. แต่ในอีกขณะหนึ่งก็มีอีกกลุ่มคนนึงนะโอ้โหดูเหมือนคนกลุ่มนี้นะรับใช้มากเลย You're like, man, they might as well just like bring a mattress and
pillow and just sleep here คือเราแบบแทบจะบอกว่าเฮ้ยไปเอาที่นอนหมอนมุ้งมากางไว้ที่โบสถ์เลยก็ได้นะ because they already live here. เพราะว่าเหมือนกับทัวร์นี้ก็เหมือนอยู่ที่โบสถ์อยู่แล้วอ่ะ But sometimes they just are serving and keeping busy, but they don't actually care about แต่ theology. มันก็น่าเสียดายนะครับที่คนกลุ่มนี้เขายุ่งอยู่กับการรับใช้จนไม่รู้ศาสนาศาสตร์เลย But they have to be together. แต่ทั้งสองอย่างต้องสมดุลกัน And what we believe will lead to a certain way that we live. และสิ่งที่เราเชื่อนะครับจะต้องนำไปสู่การประพฤติของเรา All that to say, in verse 16, we finally get from who is God and what has He done to what do I do about it. แล้วก็เพราะฉะนั้นนะครับที่พูดทั้งหมดเหล่านี้ก็คือจะอธิบายว่าตั้งแต่บทที่1จนข้อ15บทที่2เนี่ยพูดถึงว่าพระเจ้าเป็นใครพระองค์ทำอะไรเพื่อเราแล้วข้อที่16เนี่ยจะบอกแล้วเราควรจะตอบสนองยังไง Okay, let's read 16 to 19. 16ถึง19นะครับเหตุฉะนั้นอย่าให้ผู้ใดพิพากษาปรับปรามท่านในเรื่องการกินการดื่มในเรื่องเทศกาลวันต้นเดือนหรือวันสะบาโตสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของเหตุการณ์ที่จะมีมาในภายหลังแต่กายนั้นเป็นของพระคริสต์อย่าให้ผู้ใดตัดสิทธิ์ของท่านด้วยเขาทำทีถ่อมตัวลงกลับไหว้ทุสวรรค์ใฝ่ฝันอยู่ในนิมิตพยองขึ้นเปล่าๆตามความคิดของเนื้อหนังและไม่ได้ยึดมั่นในพระองค์ผู้ทรงเป็นศีรษะนั้นเป็นเหตุให้กายทั้งหมดได้รับการบำรุงเลี้ยงและติดต่อกันตามด้วยข้อและเอ็นต่างๆจึงได้เจริญขึ้นตามที่พระเจ้าทรงโปรดให้เจริญขึ้นนั้น Okay, so again, we remember within the Colossian church there's pressure. อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าทุกคนจำได้นะครับว่าคริสตจักรโคโลสีเนี่ยเขาถูกแรงกดดันจากภายนอกจำได้ใช่ไหมครับ And so some of the pressure that they seem to face has to do with like some rituals and man-made tradition. แล้วก็สิ่งหนึ่งที่กดดันเขาเนี่ยก็คือเรื่องของพิธีกรรมหรือวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมต่างๆในคนในยุคนั้น You're not allowed to eat that. You're not allowed to drink อย่างเช่น that. บอกว่าวัฒนธรรมบอกว่าห้ามกินนี้นะห้ามดื่มแบบนี้นะ You can't celebrate this day anymore, or you have to celebrate this เลย day. วันนี้ห้ามทำอย่างนั้นนะวันนี้ต้องทำอย่างนี้นะอะไร And then these new moon parties, Thailand knows about those. แล้วก็จะมีแบบคืออย่างบ้านเราก็จะมีแบบเขาเรียกว่าปาร์ตี้นิวมูน These were different. ก็มันมีแบบนั้นจะต่างกันนะ And then even Sabbath is mentioned. แล้วก็มีรวมถึงการพูดถึงวันสะบาโตด้วยนะ Right? And so this is like one of the most crucial things to get down. ก็นี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจนะครับ Many people, they become Christian, and then they learn about maybe 10 commandments. บางคนนะครับมาเป็นคริสเตียนนะแล้วก็แบบเขาไปอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมแล้วอ่านมาเจอทำไมบัญญัติ10 ประการ They learn about some other things in the Old Testament. There's over 600 Mosaic laws. แล้วก็ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยมีธรรมบัญญัติที่เป็นธรรมบัญญัติของโมเสสเนี่ย613 ข้อนะ And then people live as though they are still under the law. แล้วก็หลายคนเนี่ยพออ่านแล้วก็ไปคิดว่าต้องเอาแบบนั้นหมดเลยคือยังมีชีวิตอยู่เหมือนภายใต้ธรรมบัญญัติ But we have to understand what Paul is saying. There's an old covenant and there's a new covenant. แต่เปาโลกำลังจะอธิบายให้เราเข้าใจแบบง่ายๆว่ามันมีพันธสัญญาเดิมแล้วก็พันธสัญญาใหม่ And my favorite professor, he used to sing this song. I'm not going to sing it. ครับผมตอนที่ผมเรียนนะครับมีโปรเฟสเซอร์ที่ผมชอบมากนะเขาจะร้องเพลงให้ผมฟังแต่ผมจะไม่ร้องเพลงให้ทุกคนฟัง Ruth could sing translation of it. ร้องให้ร้องตอนแปลไม่ใช่นะ But no, he would say, the song, it went, we are not under law, but under grace. เพลงมันบอกว่าเราไม่ได้อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติแต่เราอยู่ใต้พระคุณ Right? So making this point that all Christians have to get through their head. และนั่นเป็นสิ่งที่คริสเตียนทุกคนเนี่ยต้องเอาแบบจารึกไว้ในสมองของเราเลย It's not that the law isn't important. ไม่ได้แปลว่าธรรมบัญญัติไม่สำคัญนะครับ The law is good. ธรรมบัญญัติดี But as Paul says, as the author of Hebrews says, the law is a shadow of what is to come. แต่ว่าอย่างที่ผู้เขียนตรงนี้แล้วก็รวมถึงพระคัมภีร์ฮีบรูกำลังอธิบายให้เราเข้าใจว่าธรรมบัญญัติทั้งหมดมันเป็นแค่เงาสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น And God used the law to show us how we're unable to keep it. แล้วก็ธรรมบัญญัติเนี่ยพระเจ้าใช้ธรรมบัญญัติเพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าจริงๆแล้วเราทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครถือตามธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดไม่มีใครถือตามศาสนาได้ทั้งหมด He used the law to show us that we need a savior. เพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงมีหน้าที่บอกว่าเราเนี่ยต้องการพระผู้ช่วยให้รอด Right? And so
the law has already been fulfilled by Jesus because he kept it. และพระเยซูคริสต์เองนะครับพระผู้ช่วยเราของเราเนี่ยพระองค์เนี่ยก็เติมเต็มทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์แล้วเพราะอะไรพระองค์เป็นผู้เดียวที่รักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดอ่ะ And the old covenant has been fulfilled because Jesus fulfilled it. และฉะนั้นนะครับพันธสัญญาเดิมเนี่ยจึงสำเร็จบริบูรณ์แล้วโดยทางพระเยซู So he launched this new covenant. แล้วพระเยซูคริสต์เองก็ได้ทรงสถาปนาพันธสัญญาใหม่ขึ้น And the new covenant doesn't ask you to look into matters of eating and drinking and what to celebrate and what not to celebrate. แล้วสาระสำคัญของพันธสัญญาใหม่นะครับสาระสำคัญของมันใจความเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การกินการดื่มการเฉลิมฉลองวันนั้นวันนี้อีกต่อไปแล้ว In the new covenant, we're invited simply to follow Jesus. แล้วธรรมบัญญัติโทษทีครับพันธสัญญาใหม่เนี่ยใจความสำคัญของมันก็คือการติดตามพระเยซู We're invited to pick up our cross and to deny ourselves. พระองค์บอกว่าให้เราแบกกางเขนเนี่ยเอาชนะตัวเองแบกกางเขนแล้วตามพระองค์ We're invited to love God and love our neighbor. พระองค์ท้าเชิญเราให้เรารักพระเจ้าแล้วก็รักเพื่อนบ้าน But we're not to sit here and kind of keep track of everything that we do and that we don't do and hold others like accountable to our understanding of what the law is. คือเราไม่ควรจะมานั่งติ๊กอีกต่อไปแล้วนะครับว่ามันตัวเองก่อนอันนี้ฉันทำแล้วอันนี้ฉันยังไม่ได้ทำอันนี้ฉันทำแล้วอันนี้ฉันยังไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ควรไปจับผิดคนอื่นๆด้วยว่าคนนี้เขาทำอันนี้เขาไม่ทำอันนี้คนนี้เขาทำอันนั้นไม่ทำอันนี้ Right? If you live under the law, then man, you are always wondering, how does God feel about me right now? เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเรายังคงยึดตามคำบัญญัติเดิมนะครับชีวิตของเราจะสงสัยตลอดไปแหละว่าพระเจ้าคิดยังไงกับเรา You're always trying to get His approval. เพราะว่าเราพยายามใช่ไหมจะทำให้พระองค์พอใจในสิ่งที่เราทำการกระทำ But when you come to live in the new covenant under grace, แต่เมื่อเรายอมจำนนแล้วมาอยู่ใต้พระคุณของพระองค์ you are trying to please God, แน่นอนนะครับเราก็อยากให้พระองค์พอพระทัยถูกไหม but not to earn favor, แต่ไม่ใช่ต้องการทำด้วยการกระทำ and not with this fear that if you slip up, if you have some bad days or bad moments, you don't have this fear that He's going to crush you. แล้วก็เราก็จะไม่ได้ทำด้วยความกลัวว่าที่เราอยากจะทำแบบนี้เพราะเรากลัวถูกลงโทษถ้าเราไม่ทำแบบนี้พระเจ้าจะลงโทษเราจะไม่คิดอย่างนั้นอีกต่อไป But whatever's happening in the Colossian church, there seem to be people that are still trying to hold up the law. แต่ว่าก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับในคริสตจักรเมืองโคโลสีก็ยังมีผู้คนที่พยายามอยู่นั่นแหละที่จะถือตามศาสนา And not be gracious to other people. และแต่ในขณะเดียวกันพอถือตามศาสนาเนี่ยก็เป็นการทำร้ายคนอื่นไปด้วย So we ourselves, we have to fight this urge to expect other people to be the same kind of Christian that we are. คือเราต้องระวังเลยนะครับระวังมากเลยที่จะไม่พยายามที่จะแบบให้คนอื่นมาถือมาตรฐานเดียวกับเรา Or to hold to the same kind of Old Testament things that we prefer. คืออย่าไปให้แบบคือเราชอบแบบนี้เขาก็ต้องชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Right? We have to be like we should be judgmental when it comes to like serious things, like if somebody's saying Jesus isn't the Son of God. แน่นอนนะครับมันมีเรื่องที่เป็นสำคัญที่เราอารมณ์รวยไม่ได้อย่างเช่นคนหนึ่งบอกว่าบอกว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะ But if we have some kind of feeling about what they're eating, what they're drinking, or these kinds of things, we need to let that go. แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบอาหารที่คนนั้นกินไม่ชอบอาหารที่คนนั้นดื่มหรือเครื่องดื่มที่คนนั้นดื่มหรือเราไม่ชอบวิธีการแต่งอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เราไม่ควรจะถือเป็นสาระ That's what Paul's telling this church. และนั่นเป็นสิ่งที่เปาโลเนี่ยพยายามจะสอนคริสตจักรที่โคโลสี Second thing in verse 18, he says, don't let anyone condemn you by insisting on pious self-denial or the worship of angels. คือในข้อ 18 ก็เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าอย่าให้ใครตัดสินเราใช่ไหมแล้วก็คือพวกคนที่มาตัดสินเราเนี่ยทำตัวเหมือนจะเป็นคนถ่อมใจแล้วก็กลับไหว้ลูกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะ So, anybody ever fasted before? ในห้องนี้มีใครเคยอดอาหารในทานไหมครับ Anybody ever fasted and let everybody else know that they're มี fasting? ใครเคยไหมครับพออดอาหารในทานแล้วก็ประกาศให้ทุกคนรู้เลยฉันกำลังอดอาหารในทานนะ Sometimes you have to because people keep offering you food and you're like, no, คือ I don't eat. โอเคบางครั้งอาจจะต้องบอกเขานะครับเพราะว่าบางทีถ้าไม่บอกเนี่ยเขาก็เอาอาหารให้เรากินอยู่นั่นแหละนะ But sometimes people use this Jesus says, deny yourself, pick up your cross and follow me. คือพระเยซูเนี่ยบอกให้เราเอาชนะตัวเองใช่ไหมแบกกางเขนตามพระองค์ถูกไหม
But if you ever find yourself denying yourself and then saying, "Hey, look at how spiritual I am," แต่ถ้าเกิดวันใดก็ตามที่เราเอาชนะตัวเองใช่ไหมแล้วเรามาบอกคนอื่นประกาศเลยดูสิฉันเจ๋งขนาดไหนฉันสามารถเอาชนะตัวเองได้นะ you have missed it. นี่คือหลงประเด็นแล้วนะครับ You're not doing this right. นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกให้เราทำเลยนะ And if you find yourself worshiping angels, แล้วถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยคุณมานมัสการกับไหว้ทูตสวรรค์ I think that's probably a problem that is more that they have more than we have คือใน now. ยุคปัจจุบันเราไม่ค่อยมีปัญหานี้นะครับแต่ในยุคนั้นมีปัญหานี้เยอะนะ But if you were in my country, ถ้าพี่น้องอยู่ในประเทศของผมนะ you can go into the bookstore พี่น้องสามารถตามร้านหนังสือนะ and we have a spirituality section. แล้วก็ในร้านหนังสือก็จะมีโซนหนังสือ And we had all kinds of books about angels. แล้วก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับทูตสวรรค์เพียบเลยนะ And the funny thing is, the Bible says very little about angels. แล้วมันตลกตรงไหนรู้ไหมครับตลกตรงที่พระคัมภีร์พูดถึงทูตสวรรค์นิดเดียวเลยนะ Right? So, in my culture, there actually are people. My own mother, she had books about angels. แม่ของผมเหมือนกันนะครับแม่ของผมนี่มีหนังสือเกี่ยวกับทูตสวรรค์ด้วยนะ And her pastor came in her house one day, แล้วก็มีศิริบาลคนหนึ่งครับเดินมาในบ้านแม่วันหนึ่ง and he grabbed those books, แล้วก็มาหยิบหนังสือเนี่ยนะ and he threw every one of them in the trash. แล้วก็เอาหนังสือเนี่ยทิ้งขยะเลยนะ Right? So you guys might have this experience with some of the Buddhist relics. ก็เราอาจจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันสำหรับบ้านเราก็อาจจะเป็นพวกของบูชาทางพุทธถูกไหมครับ But maybe you can't identify with what Paul says about แต่ angels. มัน I ก็ don't know. คื Maybe อ you ผมก็ can. ไม่แน่ใจว่ามันคล้ายกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าคือก็พูดง่ายๆนมัสการผิดองค์นะ And by the way, if you have Catholic friends, เอาละแต่นะครับถ้าพี่น้องมีเพื่อนเป็นคนคาทอลิกเนี่ย I think like the worship of Mary and the worship of Peter and Paul, like that's all kind of similar to มัน that. ก็จะมีคนคาทอลิกเขาจะนมัสการเปโตรหรือกับไอสาวกคนอื่นๆหรือพระแม่มารีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมซึ่งในมันก็ผิดประเด็นเหมือนกัน But chances are they're not condemning us because we don't praise Mary. แต่ว่าเขาส่วนใหญ่เขาก็ไม่มาโทษเรานะครับว่าเราไม่ได้นมัสการของเขาอะไรอย่างเงี้ย But he says something about all these people that are putting the pressure on. แต่ว่าเปาโลกำลังบอกว่าคนเหล่านี้ที่กดดันพี่น้องโคโลสี Their sinful mind has made them proud. เขาบอกว่าไงครับคนเหล่านี้นะครับความบาปเนี่ยทำให้เขาพยองขึ้นตามความคิดเนื้อหนังของเขา I think that little statement says everything about them. คือประโยคนี้นะครับจบเลยนะครับว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่พยองขึ้นเปล่าๆตามความคิดของเนื้อหนัง So if your mind is geared on sin, if you are earthly minded, คือถ้าเกิดความคิดของเราเป็นความคิดที่เป็นความคิดที่เขาเรียกว่าความคิดเนื้อหนัง you necessarily become proud. แน่นอนนะครับผลบั้นปลายก็คือความพยอง Does everybody know Charles Darwin? ในห้องนี้ใครรู้จักชาร์ลส์ดาร์วินบ้างครับเคยได้ยินไหม So he's the guy who talked about evolution, เป็นคนที่พูดถึงวิวัฒนาการ and he's the guy that talks about survival of the fittest. แล้วชาร์ลส์ดาร์วินเขาพยายามจะสอนเรื่องทฤษฎีว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดถึงจะมีชีวิตรอดถูกไหมครับ So why do we have lions and we have zebras in Africa? ก็ที่แอฟริกานะครับก็มีทั้งสิงโตแล้วก็มีม้าลายถูกไหมครับ And why is the lion the king of the jungle? แล้วก็ทำไมสิงโตถึงเป็นราชาเจ้าป่า Because he is the fittest, เพราะว่าเขาแข็งแกร่งสุดใช่ไหมฮะ right? And if you operate in an earthly mind, ถ้าพี่น้องมีความคิดที่เป็นเนื้อหนัง that's how you see the whole world, พี่น้องก็จะมองโลกด้วยสายตาแบบนั้นแหละ right? And so you want to be the lion. ฉะนั้นทุกคนก็อยากเป็นสิงโตถูกป่ะ You want to be the lion with your bank account, เราอยากจะเป็นสิงโตในเชิงของบัญชีธนาคารของเรา with your career. ด้วยการหน้าที่การงานของเรา You want to look back on all the friends that you have in high school, เราอยากจะมองไปยังบรรดาเพื่อนๆที่เราคบกันมาตั้งแต่มัธยมเนี่ย and you want to flex your muscle, แล้วเราอยากจะเบ่งกล้ามโชว์เลยนะ and kiss it, แล้วก็จุ๊บกล้ามด้วยนะ right? And you want to say, you guys, แล้วก็บอกว่าทุกคนไม่ได้เลือกนะ right? And like it's funny, but that's how earthly people operate. เราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะแต่ว่าจริงๆแล้วในโลกนี้ทุกคนก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละ And so their minds are filled with pride because life is in competition with everyone else. เพราะว่าคนเหล่านี้นะครับความคิดของเขาโลกนี้คือการแข่งขันหมด But to be heavenly minded แต่คนที่มีความคิดแบบฝ่ายวิญญาณ is to humble yourself, ก็คือคนที่ถ่อมใจ and life is not a competition และ with others. ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน Life becomes a participation with others. แต่การใช้ชีวิตเป็นการร่วมมือกันกับทุกคน We're all participating in God's redemptive plan. ที่ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทรงไถ่ของพระเจ้า We want to
encourage each other, เราจะหนุนใจซึ่งกันและกัน love one another, รักซึ่งกันและกัน and do all those another thing that Jesus แล้ว commanded. ก็ในบรรดาคำต่างๆที่บอกคำว่าซึ่งกันและกันในพระคัมภีร์ใหม่อยากจะทำให้หมดเลย And it does mention him here, doesn't it? แล้วก็เป็นการพูดในตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ What's the problem? ปัญหาคืออะไรครับ It says they're not connected to Christ. ปัญหาก็คือเขาบอกว่าอะไรคนเหล่านี้ไม่ได้ยึดมั่นในพระองค์ก็คือไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระ He เยซู holds the whole thing together, and they're not คือ connected. พระเยซูเนี่ยทรงเป็นผู้ที่เป็นเหตุผลของทุกสิ่งแต่คนเหล่านี้กลับไม่ยึดพระองค์ Remember, Jesus announced that He is the vine and we are the branches. จำได้ไหมครับพระเยซูบอกว่าพระองค์ทรงเป็นเถาองุ่นใช่ไหมครับแล้วเราเป็นแขนง Which vines bear good fruit? แขนงที่ออกผลมาก The ones that remain in Him. ก็คือแขนงที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์ใช่ไหม Here, the word is connected. แล้วคำตรงนี้ก็เป็นคำเดียวกันคำว่าเข้าสนิท Same exact idea. แล้วก็เป็นความคิดเดียวกันเลยเรื่องการยึดพระองค์ When do you not bear good fruit? แล้วแขนงแบบไหนที่ไม่มีผลดีฮะ When you're separated from Him. ก็ตอนที่ออกห่างจากพระองค์ใช่ไหมครับไม่ได้เข้าสนิท And what good are you for the kingdom of God at that point? แล้วถ้าเกิดสมมติเราไม่เกิดผลเนี่ยเรามีประโยชน์อะไรสำหรับอาณาจักรของพระเจ้าบ้างครับ Jesus says the best thing for you at that point is to be used for the fire. แล้วพระเยซูก็ในคำอุปมาของผมก็คือว่าคนที่ไม่เกิดผลนะครับก็ไปเป็นเชื้อเพลิงยังดีกว่าอีก All right, so let's wrap it up. Read verse 20 to the end. ก็ปิดท้ายแล้วนะครับ 20-22 นะครับถ้าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นจากวิญญาณต่างๆแห่งสากลจักรวาลแล้วเหตุไฉนท่านจึงมีชีวิตอยู่เหมือนกับว่าท่านยังอยู่ฝ่ายโลกยอมอยู่ใต้บัญญัติต่างๆอันเป็นหลักธรรมและคำสอนของมนุษย์เช่นอย่าเอามือหยิบอย่าชิมอย่าแตะต้องเป็นต้นคือกล่าวถึงสิ่งที่ต้องพินาศเมื่อใช้มันจริงอยู่สิ่งเหล่านี้ดูท่าทีมีปัญญาคือการเต็มใจนมัสการการถ่อมตัวลงและการทรมานกายแต่ไม่มีประโยชน์อะไรในการต่อสู้กับความต้องการของเนื้อ So again, he references that we have died. อีกครั้งนึงนะครับเปาโลพูดถึงความตายแล้ว Remember, we talked about baptism as a time where you die to yourself and you rise up a new person. แล้วก็จำได้ไหมครับภาพของการบัพติศมาก็คือการที่เราลงไปในน้ำเป็นการที่ตายใช่ไหมครับแล้วขึ้นมาจากน้ำเป็นภาพของการเป็นขึ้นมาชีวิตใหม่ใช่ไหม And when you become a new person, you answer to a new king. แล้วทุกครั้งนะครับแน่นอนครับเมื่อเราตายแล้วเราเป็นขึ้นมาใหม่เนี่ยเรานมัสการพระเจ้าใหม่ And Paul says, here's what I can't understand, Colossians. แล้วก็สิ่งที่เปาโลกำลังจะบอกกับพี่น้องโคโลสีนะครับ If you have died and become new, why do you answer to the old king? แล้วโคโลสีเปาโลก็เลยขอถามพี่น้องโคโลสีครับว่าถ้าพี่น้องโคโลสีเนี่ยตายกับพระคริสต์ตอนบัพติศมาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมยังคงไปนมัสการพระเดิม If you're a part of this world, it makes sense to live for this world. ก็แน่นอนถ้าทุกคนยังเลือกที่จะอยู่ในโลกนี้นะครับหมายถึงว่าอยู่ตามโลกนี้ก็แน่นอนก็นมัสการพระของโลกนี้ก็โอเคเข้าใจได้นะ But he said, you died to this world. แต่พี่น้องโคโลสีเนี่ยในทุกคนตัดสินใจที่จะตายต่อโลกนี้ตายต่อชีวิตเดิมแล้วเนี่ย So you're still living on planet Earth, แน่นอนนะครับทุกคนยังอยู่ในโลกนะครับ but you have risen up in a new kingdom, แต่เราได้เป็นขึ้นมาในอาณาจักรในแผ่นดินของพระเจ้าเรามีแผ่นดินใหม่แล้วเนี่ย right? And again, we don't know exactly what the Colossian church is dealing with, แน่นอนนะครับเราอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดในชีวิตของพี่น้องโคโลสีทุกอย่าง because he's again talking about this devotion and this self-denial and this bodily discipline. ก็ที่เพราะว่าเปาโลมีพูดถึงการทรมานร่างกายต่างๆด้วย I can tell you that in the first couple of centuries after Jesus, คือในช่วงที่พระเยซูยุคหลังจากพระเยซูแรก there were Christians that would take whips and whip themselves. ๆก็มีบางคนนะเขาเชื่อแล้วเขาไม่เข้าใจเขาเอาแส้มาตีตัวเองนะ There were Christians that would starve themselves. แล้วบางคนเนี่ยก็แบบไม่ยอมกินข้าวกินอะไรพวกนี้นะ There were Christians that would stand in ice cold water for hours until they almost pass out and die. แล้วก็มีคริสเตียนที่เหมือนกับว่าพยายามทรมานตัวเองเอาตัวเองไปอยู่ในน้ำเย็นๆน่ะแบบนานมากจนเกือบตายอ่ะ This Christian doing really strange things. คือคนพวกนี้เขาประหลาดมากนะสิ่งประหลาดมาก And maybe some of those same things were happening in this church. แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคล้ายๆกันในคริสตจักรโคโลสี So again, I don't think we have any of the same, exact kind of issues. คือเราไม่คริสตจักรยุคปัจจุบันไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้แล้วนะครับ But again, we have to ask ourselves, do we try to impress like our version of, strictly following this or that upon other people? แต่ปัญหาคือหรือประเด็นใจความสำคัญมันก็อยู่ตรงที่เดิมนะครับว่าสุดท้ายเราพยายามจะเอาเวอร์ชั่นของการเป็นคริสเตียนที่ดีของตัวเราเองไปยัดให้คนอื่นหรือเปล่า Like
Okay, let's use Don. สมมติพี่ต้นนะครับ He prays 30 times every day. สมมติพี่ต้นนะครับวันหนึ่งอธิษฐานวันละ30 ครั้ง The other day he came to me and said, Matt, you have to pray 30 times. แล้วก็มีวันหนึ่งพี่ต้นมาพูดกับผมว่าต้องอธิษฐานวันละ30 ที I said, come on, man, where's that at? เราก็ต้องถามพี่ต้นนะครับถ้าคัมภีร์ตอนไหนบอกให้อธิษฐาน30 ที Okay, so that didn't really happen. โอเคนั่นไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะ But that's what I'm saying. It's unacceptable for him to or anybody to ask me to do something that isn't clearly in here. ก็คือมันหมายถึงว่าเราไม่ควรจะเอาสิ่งที่ไม่ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไปยัดให้ซึ่งกันและกัน And if he wants to pray 30 times a day, แล้วถ้าเกิดพี่ต้นเขาอยากจะอธิษฐาน30 วันต่อวัน30 ครั้งต่อวันนะ and that's kind of like this commitment that he's made to God. แล้วนั่นเป็นสมมติเป็นสิ่งที่พี่ต้นเขาแบบให้คำมั่นสัญญาไว้กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว Good for him. ก็โอเคก็ดีสำหรับพี่ต้นนะ But don't put that on me. แต่ก็อย่ามาเอาไปใส่คนอื่นหรือเอาไปใส่ผม If I'm not praying at all, แต่ถ้าเกิดผมไม่อธิษฐานเลยสิ then maybe I should listen to this. อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับก็ต้องฟังว่าเราต้องอธิษฐานถูกไหมครับ But this is the idea that it's going to look a little bit different for each of us. ก็คือพูดง่ายๆว่าการเป็นคริสเตียนของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันเอง We're going to have different spiritual discipline. คือแต่ละคนเนี่ยจะมีวินัยฝ่ายวิญญาณที่แตกต่างกัน We're going to have different preferences, เราอาจจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน right? But unless it's like, a command from Jesus himself that is abundantly clear, แต่ยกเว้นก็คืออะไรก็ตามที่พระคัมภีร์ชัดก็คือชัดนะแต่อะไรที่แบบไม่ได้พระคัมภีร์ไม่ได้ชัดอ่ะ we have no right to pressure other people to live out their faith the same way that we do. คือเราอย่าไปกดดันให้คนอื่นมาทำตามเราในสิ่งที่พระคัมภีร์ไม่ได้พูดแค่นั้นเอง All right, so I think that's pretty practical stuff. ผมก็คิดว่านี่ก็น่าจะนำไปใช้ได้ดีอยู่แล้วนะ Let's go out and live it. ก็รู้แล้วก็ไปทำด้วยนะครับ Let's pray. อธิษฐานกัน Father, we thank you for your word พระเจ้า today, ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำวันนี้ that we get to dive into some practical stuff. เราได้ดูในสิ่งที่เป็นเชิงปฏิบัติ And I pray that it would not just have entered our mind, ขอให้สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่อยู่ในสมองของเรา but that it would enter our will, แต่จะอยู่ในความตั้งใจของเราด้วย that we wouldn't just be hearers, but we would be doers, เพื่อที่เราจะไม่เป็นแต่เพียงผู้ฟังหรือผู้พูดแต่จะเป็นผู้กระทำ and that we would be heavenly minded, เราจะเป็นคนที่มีความคิดฝ่ายวิญญาณ that we would be humble, เราจะถ่อมใจ that we would not compete, เราจะไม่แข่งขันกัน that we would participate. แต่เราจะร่วมมือกัน Help us to encourage the people around ขอ us ช่วยให้เราที่จะหนุนใจคนที่อยู่รอบตัวเรา to grow ที่จะเติบโต in grace, ในพระคุณ not pressure the people around ไม่ us ใช่ไปกดดันเขา to comply with laws, เพื่อให้เขาคนเหล่านั้นมาทำตามคำบัญญัติ especially those which we ourselves don't keep. โดยเฉพาะในข้อเหล่านั้นที่เราเองก็ทำไม่ได้ Pray this in Jesus' อธิษ name. ฐานด้วยกันในพระนามพระเจ้า Amen. จะขอทุกคน